สวัสดีครับขอต้อนรับพี่น้องประชาชนและพี่น้องสื่อมวลชนเข้าสู่การแถลงข่าวของศูนย์เฉพาะกิจบริหารสถานการณ์บริเวณชายแดนไทยกัมพูชาหรือสวทกนะครับประจำวันที่ 27 กรกฎาคม 2568 ครับในประเด็นด้านความมั่นคงในวันนี้ที่อยากจะขอนำเรียนทุกท่านให้ทราบก็คือจากประเด็นที่อาจจะปรากฏเป็นข่าวแล้วนะครับในเรื่องของการเรียกร้องของบางประเทศให้ทั้งไทยและกัมพูชาหยุดยิงนะครับฝ่ายไทยนั้นขอเรียนชี้แจงว่าเห็นด้วยนะครับในหลักการดังกล่าวครับแต่จะกระทำได้ก็ต่อเมื่อฝ่ายกัมพูชาแสดงความจริงใจและเข้าร่วมหารือในขั้นตอนในรายละเอียดต่างๆด้วยนะครับรวมทั้งหยุดยิงเป็นที่ประจักษ์นะครับอย่างไรก็ตามนะครับจากสถานการณ์ที่ผ่านมาก็เห็นได้ว่านะครับฝ่ายกัมพูชาก็ยังคงมีการส่งกำลังทหารเข้าปะทะบริเวณใกล้เคียงพื้นที่เขาพระวิหารในเวลาตี2:10 นาทีหรือ 0210 นะครับแล้วก็ประกอบด้วยการยิงจรวด BM-21 นะครับเมื่อเวลา 0610 นะครับเป็นกระสุนชนิดจรวดนะครับโดยเข้ามายังฝ่ายไทยและตกมาที่บริเวณบ้านตาโสหมู่ 10 ตำบลบ้านพลวงอำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์นะครับซึ่งเป็นเป้าหมายของพลเรือนครับทำให้บ้านของพลเรือนนั้นเสียหายและนอกจากนี้นะครับก่อนหน้านี้เมื่อวันที่ 26 กรกฎาคม 2568 ที่ผ่านมานะครับในเวลา 15:30 นาทีกระสุนปืนใหญ่ของกัมพูชาก็ได้พุ่งเป้าใส่โรงพยาบาลในพื้นที่นะครับก็ได้แก่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลศรีสะเกษนะครับแล้วก็โรงพยาบาลบ้านกรวดจังหวัดบุรีรัมย์นะครับรวมทั้งมีการใช้ประชาชนเป็นโล่กำบังในการตั้งอาวุธยิงซึ่งถือว่าเป็นการใช้ประชาชนผู้บริสุทธิ์อย่างไร้หลักมนุษยธรรมในเรื่องของความเป็นมนุษย์เลยครับซึ่งทั้งหมดนี้นะครับก็ถือว่าเป็นการละเมิดต่ออนุสัญญาเจนีวาอย่างชัดเจนครับนอกจากนั้นนะครับเราขอประนามไปในเรื่องของความไม่จริงใจในการพูดคุยของฝ่ายกัมพูชานะครับโดยที่ผ่านมานั้นฝ่ายกัมพูชาก็ได้ปฏิเสธและเลื่อนการพูดคุยเจรจาหารือในเวทีทวิภาคีอยู่หลายครั้งไม่ว่าจะเป็นเวที JBC GBC หรือ RBC เพราะฝ่ายไทยมองว่านะครับการประชุมต่างๆเหล่านี้เนี่ยถือว่าสามารถนำประเด็นต่างๆนะครับเป็นประเด็นปัญหาต่างๆที่เรามีข้อขัดแย้งระหว่างกันเนี่ยสามารถนำมาพูดคุยหารือในเวทีต่างๆเหล่านี้ได้อย่างมีประสิทธิภาพและได้อย่างเต็มที่เลยครับที่ผ่านมาครับก็สังเกตได้ว่าฝ่ายกัมพูชานั้นก็มีการเสริมกำลังทางทหารมีการเตรียมที่มั่นดัดแปลงตามบริเวณชายแดนอย่างต่อเนื่องนอกจากนี้ก็ยังได้มีการวางทุ่นระเบิดสังหารบุคคลซึ่งถือว่าเป็นการละเมิดต่ออนุสัญญาออตตาวานอกจากนี้ก็ยังมีการแสดงท่าทียั่วยุส่งเสริมการปลุกระดมมวลชนชาวกัมพูชานะครับทั้งในประเทศและต่างประเทศนะครับเข้าสู่พื้นที่ความตึงเครียดบริเวณแนวชายแดนนะครับโดยใช้กระแสชาตินิยมนะครับปลุกปั่นนะครับหวังยกระดับให้เกิดความขัดแย้งระหว่างประชาชนของทั้งสองประเทศตลอดจนการแสดงออกท่าทีของความพร้อมในการใช้กำลังทหารผ่านการโพสต์ผ่านทางช่องทางสื่อสารสังคมออนไลน์ต่างๆนะครับด้วยการบิดเบือนข้อเท็จจริงและกล่าวหาประเทศไทยอย่างไร้หลักฐานที่เป็นฉนวนของความไม่พอใจและนำไปสู่การใช้ความรุนแรงต่อกันในเวลาต่อมาครับส่วนสถานการณ์ที่ผ่านมานะครับขอกล่าวสรุปสั้นๆนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยทางผู้แทนของเหล่าทัพที่อยู่ในพื้นที่แล้วก็ที่เกี่ยวข้องโดยตรงจะเป็นคนพูดถึงในรายละเอียดต่อไปนะครับสั้นๆก็คือทางฝ่ายกัมพูชาก็ยังคงมีการดำเนินการใช้อาวุธหนักนะครับไม่ว่าจะเป็นปืนใหญ่กระสุนมิถิโค้งจรวดหลายลำกล้อง BM-21 รวมทั้งปรากฏข่าวสารความเคลื่อนไหวว่าอาจจะมีการใช้อาวุธที่มีประสิทธิภาพเช่น PHL-03 RM-70 แล้วก็ BM-21 จรวดหลายลำกล้องเพิ่มเติมด้วยเช่นเดียวกันครับสำหรับยอดผู้เสียชีวิตและบาดเจ็บในวันนี้นะครับนับตั้งแต่เวลา 09 นาฬิกาเป็นต้นมานะครับก็ปรากฏสถิติของผู้เสียชีวิตที่เป็นพลเรือนนะครับเสียชีวิตทั้งหมด 13 รายนะครับก็ยังคงเดิมในเรื่องของตัวเลขนี้บาดเจ็บสาหัสเพิ่ม1รายครับเป็นจำนวน11รายบาดเจ็บปานกลาง12รายแล้วก็บาดเจ็บเล็กน้อย13รายนะครับรวมยอดทั้งหมด49รายนะครับจะสังเกตได้ว่าถึงแม้ว่าตัวเลขนี้อาจจะไม่ได้มีการเพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญแต่ก็คงต้องชื่นชมในเรื่องของหน่วยงานในพื้นที่ครับไม่ว่าจะเป็นกระทรวงมหาดไทยกระทรวงสาธารณสุขในการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในการอพยพจากพื้นที่โดยเร่งด่วนถือว่าพี่น้องประชาชนนั้นอยู่ในพื้นที่ที่ปลอดภัยแล้วได้รับการช่วยเหลืออย่างเต็มที่ครับ
สุดท้ายครับก็ขอเน้นย้ำในเรื่องของปัญหาความขัดแย้งในปัจจุบันนะครับว่าเป็นปัญหาที่เกิดจากนโยบายของรัฐบาลกัมพูชาล้วนๆครับไม่ใช่เกิดปัญหาจากพี่น้องประชาชนผู้บริสุทธิ์ของทั้งสองประเทศจึงขอวิงวอนให้พี่น้องประชาชนชาวไทยหลีกเลี่ยงการแสดงความรุนแรงด้วยการใช้ถ้อยคำหรือการใช้กำลังการดูหมิ่นเหยียดหยามพี่น้องชาวกัมพูชาที่เข้ามาพำนักหรือทำงานในไทยอย่างสุจริตนะครับเช่นผู้ใช้แรงงานก็ดีนักเรียนนักศึกษาชาวกัมพูชาก็ดีหรือแม้กระทั่งผู้ประกอบการในทุกสาขาวิชาชีพต่างๆกันนะครับเว้นในกรณีที่ชาวกัมพูชานั้นแสดงกิริยาก้าวร้าวก็ขอให้ใช้สตินะครับแล้วก็เหตุผลในการพูดจาตักเตือนนะครับโดยหลีกเลี่ยงการใช้ความรุนแรงถ้าเหตุสุดวิสัยจริงๆก็ขอให้ไปแจ้งเจ้าหน้าที่บ้านเมืองนะครับในการดำเนินการด้านกฎหมายต่อไปครับอันนี้ก็เป็นประเด็นที่ฝ่ายความมั่นคงอยากจะนำเรียนชี้แจงให้พี่น้องประชาชนทราบในช่วงวันนี้ครับค่ะสวัสดีค่ะสำหรับพัฒนาการสำคัญด้านต่างประเทศนะคะมี3เรื่องนะคะเรื่องแรกจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการประชุมของคณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติแบบเปิดนะคะขอโทษทีแบบปิดค่ะ UNSC เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานะคะเวลาท้องถิ่นของนครนิวยอร์ก UNSC ได้จัดการประชุมแบบปิดนะคะเพื่อหารือเกี่ยวกับสถานการณ์บริเวณชายแดนไทยกัมพูชาโดยมี15รัฐสมาชิก UNSC นะคะรวมถึงคู่กรณีก็คือไทยกับกัมพูชาเข้าร่วมการประชุมดังกล่าวเป็นโอกาสสำคัญนะคะให้ฝ่ายไทยย้ำจุดยืนต่อประชาคมโลกด้วยหลักฐานที่หนักแน่นและข้อเท็จจริงที่ชัดเจนว่ากัมพูชาเป็นฝ่ายริเริ่มและเปิดฉากยิงก่อนนะคะและโจมตีเป้าหมายพลเรือนไทยซึ่งมีผู้เสียชีวิตและได้รับบาดเจ็บเป็นจำนวนมากและต้องอพยพแต่หลักแสนคนนะคะอีกทั้งแบบเป็นการละเมิดกฎหมายระหว่างประเทศและหลักการมนุษยธรรมอย่างร้ายแรงตามที่ทุกท่านคงได้เห็นในถ้อยแถลงฉบับเต็มที่ได้มีการเผยแพร่ในสาธารณะในพื้นที่สาธารณะนะคะการหารือของประเทศสมาชิก UNSC นะคะกล่าวถึงหลักการกว้างๆเป็นไปในทิศทางเดียวกันนะคะข้อแรกก็คือเรียกร้องให้2ฝ่ายลดความตึงเครียดและแก้ไขปัญหาโดยสันติวิธีซึ่งรวมถึงการใช้การทูตและการเจรจาทวิภาคีนะคะประเด็นที่2ก็คือหลากหลายประเทศใน UNSC นะคะ15ประเทศนี้นะคะสนับสนุนบทบาทของอาเซียนในการแก้ไขความขัดแย้งตามหลักการของกฎบัตรอาเซียนนะคะและประเด็นที่3ที่ได้หยิบยกขึ้นก็คือย้ำว่าสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาไม่ได้เป็นภัยคุกคามต่อสันติภาพและความมั่นคงระหว่างประเทศที่สำคัญนะคะและขอย้ำตรงนี้ที่ประชุม UNSC ไม่ได้มีมติหรือการออกเอกสารผลลัพธ์ใดๆนะคะซึ่งถือเป็นสิ่งที่ดีเพราะแสดงว่ารัฐสมาชิกต่างๆก็มีความเข้าใจในจุดยืนและการดำเนินการของฝ่ายไทยเรื่องที่2นะคะเกี่ยวกับเรื่องการประณามการโจมตีเป้าหมายพลเรือนเมื่อวานนี้นะคะกระทรวงการต่างประเทศได้ออกแถลงการประณามอย่างรุนแรงต่อการโจมตีพลเรือนโดยฝ่ายกัมพูชาซึ่งเป็นการกระทำอันไร้มนุษยธรรมและขัดต่อกฎหมายระหว่างประเทศคืออนุสัญญาเจนีวา1949นะคะข้อ19ของอนุสัญญาเจนีวาฉบับที่1ที่เกี่ยวกับการคุ้มครองหน่วยแพทย์และสถานพยาบาลและข้อ18ของอนุสัญญาเจนีวาฉบับที่4นะคะเกี่ยวกับภารกิจเรื่องการคุ้มครองโรงพยาบาลฝ่ายพลเรือนกระทรวงการต่างประเทศจะมีหนังสือถึงประธานคณะกรรมการกาชาติระหว่างประเทศ ICRC แสดงการประณามอย่างรุนแรงต่อการละเมิดกฎหมายมนุษยธรรมระหว่างประเทศอย่างร้ายแรงเหล่านี้นะคะและจะพบกับสำนักงาน ICRC ที่ประจำในประเทศไทยในวันอังคารที่จะมาถึงนะคะเพื่อหารือและชี้แจงเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องนี้มีความสำคัญนะคะที่กระทรวงการต่างประเทศต้องเดินหน้าในลักษณะนี้เพราะว่าไทยต้องการสื่อสารไปยังประชาคมโลกว่าการกระทำอย่างอันไร้มนุษยธรรมต่อเนื่องของฝ่ายกัมพูชานะคะเป็นสิ่งที่ประชาคมระหว่างประเทศจะต้องร่วมกันประณามเมื่อเช้านี้เองนะคะกัมพูชายังได้โจมตีสถานที่ต่างๆของพลเรือนในดินแดนไทยอยู่
สำหรับบทลงท้ายนะคะขอเสนอข้อเสนอในเรื่องของการหยุดยิงและบทบาทของต่างประเทศนะคะตามที่ท่านโฆษกด้านความมั่นคงได้กล่าวเมื่อสักครู่นะคะเรื่องการเรียกร้องให้สองฝ่ายหยุดยิงขอเสริมและย้ำว่าฝ่ายกัมพูชาจะต้องแสดงถึงความจริงใจในการหยุดยิงก่อนนะคะโดยเฉพาะการโจมตีที่ไม่เลือกเป้าหมายก็ยังคงดำเนินการอยู่นะคะเมื่อเช้านี้เองซึ่งกระทรวงการต่างประเทศก็ยังต้องออกแถลงการชี้แจงต่อสื่อต่างประเทศและประนามกรณีกองกำลังกัมพูชาใช้อาวุธร้ายแรงโจมตีบ้านเรือนประชาชนในจังหวัดซูเดนเมื่อเช้านี้ค่ะพร้อมตอบโต้การเผยแพร่ข้อมูลบิดเบือนโดยฝ่ายกัมพูชาที่กล่าวหาว่าฝ่ายไทยเป็นฝ่ายริเริ่มสุดท้ายนี้โดยที่ทราบว่าหลายสำนักข่าวโดยเฉพาะสื่อต่างประเทศกำลังจะเดินทางลงพื้นที่นะคะชายแดนไทยกัมพูชาเพื่อรายงานข่าวเพื่อติดตามสถานการณ์ก็ขอเรียนว่าทางกรมประชาสัมพันธ์จะเป็นผู้ประสานงานหลักร่วมกับกระทรวงการต่างประเทศนะคะเพื่อที่จะประสานงานแล้วก็ให้ข้อมูลแล้วจุดประสานงานโดยบุคคลประสานงานให้กับฝ่ายสื่อต่างประเทศนะคะเพื่อการทำงานที่ราบรื่นค่ะขอบคุณค่ะ